สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ SOS Sustainability 101 นะคะวันนี้นะคะหัวข้อที่จะนำมาฝากเนี่ยจะเป็นเรื่องของรายงานฉบับใหม่นะคะที่เป็นผลการวิจัยของทีม PwC ที่เยอรมนีนะคะที่พูดถึงเรื่องของต้นทุนทางสิ่งแวดล้อมนะหรือที่เรียกว่า Nature Capital นะคะในภาษาอังกฤษนะคะส่วนตัวรีพอร์ตเนี่ยที่นำมาฝากจะเป็นภาษาเยอรมันนะคะที่เพิ่งตีพิมพ์นะคะออกสู่สาธารณชนเนี่ยเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2023 นะคะในรีพอร์ตที่ชื่อว่า Natur ist unser Kapital ก็คือเป็นการพูดถึงเรื่องของการที่บอกว่าธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและก็ระบบนิเวศนะคะความหลากหลายทางนิเวศวิทยาเนี่ยเป็นต้นทุนทางสิ่งแวดล้อมที่ทางธุรกิจเนี่ยต้องดูแลและใส่ใจนะคะโดยที่หัวข้อของรายงานฉบับนี้จะโฟกัสอยู่ที่กลุ่มธุรกิจคือกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือกลุ่มพวกก่อสร้างตึกสร้างบ้านต่างๆนะคะว่าคุณจะต้องดูแลต้นทุนทางสิ่งแวดล้อมต้นทุนทางธรรมชาตินี้อย่างไรบ้างนะคะก็คือ Nature Capital เนี่ยสำคัญกับองค์กรที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้อย่างไรต้องเท้าความก่อนว่าหลายท่านคงจะได้ยินเรื่องของคำว่า climate change อยู่แล้วนะคะแล้วก็มาตรฐานของเรื่องของการดูแลนะคะว่าธุรกิจเนี่ยใส่ใจแล้วก็มีการทำกลยุทธ์มีการวางแผนในการลดความเสี่ยงที่เกิดจากโลกร้อนหรือการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศเนี่ยอย่างไรบ้างเนี่ยเขาใช้มาตรฐานชื่อว่า TCFD ก็คือเรียกว่าเป็นตัว C เนี่ยคือตัว climate ก็คือเรียกว่าเป็นการดูนะคะว่าองค์กรเนี่ยจะสามารถประเมินความเสี่ยงและมีแผนการรองรับบริหารจัดการวัดผลการดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศเนี่ยอย่างไรบ้างนะคะก็คือตัว C เนี่ยย่อมาจากคำว่า climate นั่นเองนะคะส่วนคำว่า natural capital เขาจะดูเรื่องของความหลากหลายทางนิเวศวิทยาเป็นหลักเนี่ยเขาจะมีมาตรฐานตัวใหม่นะที่ก็เพิ่งออกมาเมื่อไม่นานมานี้นี่เองนะคะชื่อว่า TNFD นะคะคือว่าทั้ง4ตัวเนี้ย3ตัวเหมือนกันหมดมีแค่ตัวที่2ที่ต่างออกไปก็คือตัวที่เป็นตัว N นะคะโดยที่ตัว N เนี่ยย่อมาจากคำว่า nature นั่นเองนะคะก็คือเป็นการดูเรื่องของการวางกลยุทธ์ทางธุรกิจนะคะที่เกี่ยวเนื่องกับความหลากหลายทางระบบนิเวศดูเรื่องความเสี่ยงนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นจากความหลากหลายทางระบบนิเวศแล้วก็จนถึงเรียกว่าผลกระทบนะคะที่มีต่อทางองค์กรนะคะแล้วก็ทางองค์กรมีต่อสิ่งภายนอกนะคะเราก็ดูทั้งเรื่องของการวัดผลใครเป็นคนกำกับดูแลเรื่องของความหลากหลายทางระบบนิเวศที่มีผลต่อการงานธุรกิจของตนเองนะคะอันนี้คีย์เวิร์ดยังเหมือนเดิมนะคะว่าการทำธุรกิจเนี่ยเราต้องดูถึงผลกระทบต่อ bottom line ก็คือต่อเรียกว่าผลการดำเนินงานทางการเงินขององค์กรแน่ๆนะคะเพียงแต่ว่าเป็นการมองผ่านเลนส์ที่ต่างออกไปเช่น TCFD จะมองผ่านเลนส์ของ climate change แล้วก็เป็น TNFD จะมองผ่านเลนส์ของ biodiversity ซึ่งจะเป็นเรื่องที่ใหม่กว่าแล้วก็ยากกว่านะคะยกตัวอย่างง่ายๆนะคะที่เราเคยบอกว่าอย่างเรื่องคาร์บอนเนี่ยมันค่อนข้างง่ายเพราะว่ามันคืออยู่ในอากาศเนาะและหน่วยชี้วัดมันก็เป็นคือตัวคาร์บอนเทียบเท่าใช่ไหมคะเป็นกิโลกรัมคาร์บอนเทียบเท่าเป็นตันคาร์บอนเทียบเท่าก็คือเป็น CO2 equivalent อันนี้จะเป็นหน่วยที่ใช้ทั่วไปแต่ถ้าเกิดดูต่อมาอย่างที่งานวิจัยที่แฟเคยทำตอนปโทเนี่ยแฟทำเรื่อง water footprint เห็นได้ว่า water footprint เนี่ยหน่วยวัดก็ยังเป็นลูกบาศก์เมตรเนาะเพราะน้ำก็คือเป็นของเหลวใช่ไหมคะเพียงสิ่งที่ต่างจากของใครเนี่ยเช่นสิ่งที่ยากกว่าหรือซับซ้อนกว่าก็คือว่าอย่างเรื่องโลกร้อนเนี่ยคุณสามารถจะไป offset หรือคุณจะไปสามารถจัดการเหมือนถ้าเกิดคุณทำไม่ดีที่ประเทศ A คุณสามารถไปชดเชยได้ที่ประเทศ B โดยการที่เหมือนกับถ้าเกิดที่ประเทศ A คุณปล่อยคาร์บอนเยอะคุณสามารถง่ายๆเลยก็คือไปทำเครื่องดูดจับคาร์บอนที่ประเทศ B ได้เพราะว่ายังไงคาร์บอนทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในอากาศเอาง่ายๆอย่างนี้ก่อนเนาะเรียกได้ว่าคาร์บอนเนี่ยคุณสามารถทำที่ไหนก็ได้ในโลกเพราะว่าทุกอย่างจะขึ้นไปอยู่ในชั้นบรรยากาศเหมือนกันใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องน้ำเนี่ยคิดสภาพว่าถ้าคุณใช้น้ำที่แหล่งน้ำที่ประเทศ A จนเกิดแห้งหมดแล้วคุณไม่สามารถไปเพิ่มน้ำที่ประเทศ B ได้แล้วทำให้ปัญหาที่ประเทศ A หายไปเพราะว่าเรื่องของการจัดการน้ำเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ว่าขึ้นอยู่กับบริบทเนาะของประเทศนั้นๆคุณต้องแก้ปัญหาที่ประเทศนั้นที่จุดนั้นๆที่ชุมชนนั้นๆเป็นต้นนั้นมันจะมีความซับซ้อนกว่าคาร์บอนแหละจากคาร์บอนฟุตปรินต์มาวอเตอร์ฟุตปรินต์ที่เราไปเมื่อกี้ทีนี้ต่อมาเนี่ยเรื่อง biodiversity เนี่ยเห็นได้ว่าความยากจะเหมือนน้ำตรงที่ว่ามันต้องชดเชยที่ชุมชนนั้นๆคุณไม่สามารถจะทำให้พืชพันธุ์ที่สูญหายไปหรือว่าพืชพันธุ์ท้องถิ่นเนี่ย
มันที่มันสูญพันธุ์ไปแล้วในประเทศ A เนี่ยไปชดเชยที่ประเทศ B เนี่ยมันค่อนข้างไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่ธรรมชาติของเขาเหมือนเอาหมีขั้วโลกมาอยู่ที่ไทยอย่างนี้เป็นต้นมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะงั้นความยากของตัว biodiversity เนี่ยจะเหมือนน้ำตรงนี้แต่มีความยากกว่าขึ้นไปอีกตรงที่ว่าคำว่า biodiversity เนี่ยหน่วยวัดมันไม่เหมือนกันแล้วนึกออกไหมหน่วยวัดมันมีทั้ง species ที่แตกต่างกันมันมีทั้งหน่วยของเรื่องของความสุขภาพที่ดีของดินสุขภาพที่ดีของต้นไม้ทำนองนี้นะคะคือเรียกว่ามีความละเอียดยิบย่อยของเนื้อหาที่อยู่ภายใต้ว่า biodiversity เนี่ยเยอะกว่าคำว่าคาร์บอนเยอะกว่าคำว่าน้ำเยอะๆเลยนะคะจนมาถึงตรงจุดที่บอกว่าเราดูความหลากหลายของระบบนิเวศเนาะซึ่งชื่อมันก็คือความหลากหลายอยู่แล้วดังนั้นหน่วยช่วยจะแตกต่างออกไปอย่างมากทีนี้อาจจะขอเล่าสั้นๆนะคะในเรื่องของตัวที่พูดถึงเรื่องของรีพอร์ตของเยอรมนีนะคะซึ่งตอนนี้เชื่อว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือในการช่วยแปลนะคะรีพอร์ตอันนี้เป็นภาษาอังกฤษได้ไม่ยากเลยนะคะก็อยากจะขอเริ่มต้นด้วยที่ว่าทำไมทางเยอรมนีถึงมองว่าการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยต้องเริ่มดูเรื่องของ biodiversity หรือว่าเป็นกลุ่มที่มีผลกระทบที่ใหญ่เลยก็คือว่ามนุษย์ทุกคนที่อยู่บนโลกใบนี้นะในแง่ของมนุษย์เลยก็ต้องพึ่งพาความหลากหลายของระบบนิเวศเนาะดินน้ำลมไฟทำนองนี้ถูกไหมคะที่เราจะต้องอยู่กับมันแล้วเราต้องให้เขาเนี่ยเป็นคนช่วยเหลือเราในการทำธุรกิจต่างๆหรือแค่การใช้ชีวิตอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดเราไม่สามารถดูแลแหล่งน้ำหรือว่าทำให้เหมือนผีเสื้อสูญพันธุ์ไปสายพันธุ์หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะมันจะผลกระทบเป็นโดมิโนต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยจนถึงเราเองที่ว่าพอเหมือนกับว่ามันไม่สามารถช่วยในเรื่องของการผสมเกสรอย่างเช่นเรื่องผึ้งเป็นต้นหรือเรื่องแมลงเป็นต้นเล็กน้อยๆเนี่ยจริงๆแล้วเขามีผลกระทบต่อการสร้างอาหารของมนุษย์เรามันคือเรื่องความปลอดภัยทางอาหารเลยด้วยซ้ำนะคะนี่คือมองภาพใหญ่มากๆเลยนะคะแต่ถ้ามองลงมาต่อเนื่องมานะคะว่า ส่วนที่2คือว่าจริงๆแล้วความหลากหลายทางนิเวศวิทยาเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับโลกร้อนอย่างใกล้ชิดมากเลยหรือโลกเดือดอย่างใกล้ชิดมากเลยเพราะว่าอย่างที่ทุกท่านเข้าใจเนาะว่าการที่จะลดคาร์บอนเนี่ยมันก็คือการต้องมีต้นไม้ดูดซับอันนี้คือเป็นความเรียกว่าเป็นวงจรทางธรรมชาติที่เขาสร้างมาไว้แบบนั้นแต่มนุษย์เราเนี่ยเข้าไปเหมือนทำลายวงจรที่มันมีความสมดุลอยู่แล้วเนี่ยให้มันไม่สมดุลนั่นเองนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือเราก็ต้องทำให้บาลานซ์ตรงนี้มันกลับมาเหมือนเดิมดังนั้นการมีอยู่ของความหลากหลาย ทางระบบนิเวศเนี่ยก็คืออย่างน้อยๆต้นไม้เนี่ยก็ช่วยดูดซับคาร์บอนแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็คือเขาบอกว่านอกเหนือจากที่เขาช่วยลดโลกร้อนได้แล้วอีกส่วนหนึ่งคือว่ามันเป็นเรื่องของการทำอย่างไรให้สิ่งที่มันมีอยู่แล้วในปัจจุบันหรือเคยมีในอดีตเนี่ยมันอยู่ต่อเนื่องไปถึงลูกหลานเราอะค่ะคือตอนนี้สิ่งที่ต้องบอกว่ากลุ่ม Gen X เนี่ยเป็นกลุ่มที่ต้องรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ทั้งหมดเลยด้วยซ้ำนะคะหรือกลุ่ม Gen X กับ Baby Boom เนี่ยที่เป็นคนทำธุรกิจ ทำอุตสาหกรรมออกแบบมาแบบนี้จนทำให้เนี่ยโลกปัจจุบันนี้มีปัญหาและคนที่จะต้องรับผลกรรมเนี่ยถ้าไม่มีการแก้ไขอะไรให้มันเป็นสมดุลเหมือนเดิมเนี่ยคือกลุ่ม Gen Y นะคะแล้วก็กลุ่ม Gen Z และ Gen Alpha ที่เพิ่งเกิดมาเนี่ยก็ยังงงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นเกิดมาแล้วอาจจะไม่เจอผีเสื้ออีกแล้วก็ได้เพราะว่ามันสูญพันธุ์ไปแล้วนั้นตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาคือนอกเหนือจากเรื่องที่ต้นไม้ช่วยดูดซับแล้วเนี่ยต้นไม้เนี่ยมันก็จะอยู่ได้จากการที่มันมีพืชพันธุ์สัตว์ต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยให้ระบบนิเวศสมบูรณ์ใช่ไหมคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นก็ทำให้ในส่วนหนึ่งคือการที่โลกร้อนขึ้นเนี่ยทำให้สัตว์บางชนิดปรับตัวไม่ได้เหมือนอากาศร้อนเกินก็อยู่ไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็ตายหรืออย่างเช่นถ้าเห็นชัดสุดก็ข่าวหมีขั้วโลกใช่ไหมคะหรือข่าวสัตว์ชนิดต่างที่อยู่ตามขั้วโลกที่ต้องอยู่อาศัยภูเขาน้ำแข็งอาศัยน้ำแข็งเป็นต้นพอน้ำแข็งละลายพออุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยเขาก็ไม่มีที่อยู่เขาก็จมน้ำตายอย่างนี้เป็นต้นซึ่งมันก็จะส่งผลเป็นโดมิโนต่อไปเรื่อยๆในระบบนิเวศของที่มีความซับซ้อนของธรรมชาตินั่นเองนะคะ แล้วนอกจากนั้นนะคะส่วนที่น่าสนใจมากๆเลยคือว่าเอาแค่ในชาวยุโรปเนาะเขาต้องบอกว่ารีพอร์ตเล่มนี้พูดถึงประเทศในกลุ่มยุโรปทั้งหมดนะคะก็คือเยอรมันเป็นคนทำแต่ก็ทำหลายประเทศในนั้นด้วยก็จะบอกค่ะว่าชาวยุโรปเนี่ยใช้เวลากว่า90%ของชีวิตอะเวลาในชีวิต90%อยู่ในตึกนะคะส่วนหนึ่งฟังแล้วอาจจะดูน่ากลัวแต่ว่ามันเป็นไปได้สูงมากเพราะว่าอากาศที่นู่นเนี่ยค่อนข้างหนาวเนาะ เรียกว่าถ้ายิ่งไทยตอนอยู่เรื่อยๆเนี่ยอากาศฤดูหนาวมันจะไปถึง6เดือนถึง8เดือนต่อปีเลยดังนั้นเนี่ยไม่มีทางที่คุณจะอยู่ข้างนอกบ้านได้นานขนาดนั้นนะคุณต้องอาศัยตึกรามบ้านช่องเพื่อรักษาชีวิตของเราเองรักษาอุณหภูมิของเราเองดังนั้นก็เลยมีแนวโน้มว่าการสร้างตึกเนี่ยจะเป็นส่วนที่
กินพื้นที่ใช่ไหมคะเพราะว่าพื้นที่แผ่นดินโลกของเราก็มีจำกัดเนาะถ้าเกิดว่าตอนนี้เราใช้ผืนแผ่นดินนี้ในการไปทำตึกแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ผืนแผ่นดินที่เป็นส่วนที่ให้เป็นธรรมชาติอยู่เนี่ยมันลดน้อยลงดังนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดสำคัญที่คุณจะสร้างความสมดุลอย่างไรระหว่างที่อยู่อาศัยของมนุษย์เราที่จำเป็นต้องใช้เพื่อรักษาชีวิตรักษาอุณหภูมิให้คงที่ของเราเนี่ยกับความต้องการของธรรมชาติกับที่ธรรมชาติมีอยู่แล้วแล้วเราไปขอเข้ามาคุณจะทำอะไรให้มันสมดุลโดยที่ไม่ทำให้ตรงพื้นที่ธรรมชาติเนี่ยมันเสียหายไปนะคะแล้วก็ต่อมาจากสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าจากรายงานเขาจะบอกเลยนะคะว่าการที่บริษัทเนี่ยยังไม่ค่อยตระหนักรู้ถึงผลกระทบของตัวเองที่มีต่อระบบนิเวศเนี่ยมันค่อนข้างสูงแล้วก็การชี้วัดเนี่ยก็ยังไม่ค่อยแน่ชัดเลยนะคะว่าคุณจะวัดผลอย่างไรให้มันสามารถเปรียบเทียบกันได้นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะตบท้ายนะคะว่าถ้าเกิดใครที่รู้จักการทำงานของ UN ที่มีการใช้17ข้อใช้17เป้าหมายด้าน SDG เนี่ยก็จะมีเป้าหมายที่เกี่ยวกับเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพอยู่นะคะเช่นเรื่องของการข้อที่บอกว่า Life Below Water อย่างนี้เป็นต้นก็จะเป็นเรื่องของความหลากหลายของท้องทะเลใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์ปะการังสัตว์น้ำต่างๆหรือ Life on Land ก็เป็นพูดถึงเรื่องต้นไม้ป่าเขาต่างๆนะคะที่จะเป็นเรื่องชีวทางด้านระบบนิเวศนะคะทีนี้เขาจะบอกนะคะว่าการที่องค์กรเนี่ยจะพูดถึงเรื่องการ ESG transformation การปรับองค์กรให้มีความยั่งยืนมากขึ้นอย่างนี้ค่ะคุณจะไม่พูดหรือละเลยเรื่องระบบนิเวศหรือความหลากหลายทางนิเวศวิทยาไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยมันก็เป็นเหมือนส่วนที่ถ้าองค์กรทำให้ดีเนี่ยคุณสามารถลดผลกระทบด้านความหลากหลายทางวิทยาได้นะคะหรืออาจจะสร้างผลกระทบเชิงบวกได้ถ้าคุณมีการออกแบบโครงการที่ดีจริงๆนะคะและส่วนที่2เนี่ยก็คือการที่พูดว่ามันคือการทำให้การทำงานขององค์กรที่ดูเรื่องความยั่งยืนเนี่ยมันครบลูปจริงๆมันไม่ใช่มองแค่ climate change คือเรื่องอุณหภูมิอย่างเดียวแต่มองไปถึงเรื่องของสิ่งที่ทำให้อุณหภูมิโลกร้อนเนี่ยมันลดน้อยลงและทั้งผลกระทบของอุณหภูมิที่สูงขึ้นที่มีต่อพืชพันธุ์และสัตว์ต่างๆเป็นต้นนะคะแล้วก็รวมทั้งเนี่ยสิ่งที่เชื่อมโยงต่อมาคือว่าตอนนี้การทำเรื่องการวิเคราะห์ความมีสาระสำคัญนะขององค์กรหรือการวิเคราะห์ materiality issue เนี่ยที่บอกว่าองค์กรเนี้ยแต่ละองค์กรมีความไม่เหมือนกันมีบริบทที่ไม่เหมือนกันคุณจะต้องมีการจัดการปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องสังคมเรื่องการกำกับดูแลที่ต่างกันออกไปมันเลยเกิดการวิเคราะห์ material issue ขึ้นมาคือหาจุดที่สำคัญ10ข้อเหมือน10หัวข้อเลยคุณจะทำในองค์กรบ้างนะที่อาจจะหลักที่อาจจะไม่ที่มันจะต้องไม่เหมือนกันขนาดนั้นนะคะแล้วก็การวิเคราะห์ตัวใหม่เนี่ยเขาจะเน้นเรื่องการมอง impact นะเรียกว่าผลกระทบจากข้างนอกเข้ามาสู่ข้างในนะก็คือหมายความว่าผลกระทบอย่างเรื่องของการที่ถ้าผืนแผ่นดินที่เราใช้ในการทำการเพาะปลูกเป็นต้นเนี้ยมีสุขภาพดินที่ไม่ดีแล้วอย่างเงี้ยค่ะคุณจะทำอย่างไรคุณจะต้องเปลี่ยนพื้นที่ในการผลิตไหมเพราะว่าผืนดินเนี่ยมันปลูกอะไรไม่ได้แล้วอ่ะมันไม่มีสารอาหารแล้วคุณก็ไม่อยากใช้สารเคมีเพราะว่ามันก็ไม่ใช่เป็นออร์แกนิกใช่ไหมคะหรือว่าคุณจะเปลี่ยนเป็นการปลูกแบบ regenerative นะคะ horticulture อันนี้เป็นต้นเพื่อให้สุขภาพของดินเนี่ยมันกลับมาฟื้นฟูทำให้สิ่งธรรมชาตินั้นมันมามากขึ้น เราจะเห็นได้ว่านี้เป็นผลกระทบจากภายนอกเข้ามาสู่ภายในนะคะตรงนี้ก็หมายความว่าธุรกิจจะเห็นได้ชัดเลยว่าถ้าสิ่งแวดล้อมถ้าผืนแผ่นดินเนี่ยมันไม่มีแร่ธาตุมันไม่มีสารอาหารที่จะเพาะปลูกอะไรได้แล้วเนี่ยมันจะกระทบว่าในแง่ที่คุณต้องหาพื้นที่ปลูกใหม่หรือเปล่าหรือคุณต้องลงทุนอะไรใหม่ใช่ไหมตรงนี้คือตัวผลกระทบทางการเงินที่เราเห็นได้ชัดเลยว่ามันมาจากผลกระทบด้านนอกที่เข้ามาสู่ข้างในซึ่งอาจจะมาที่มาจากตัวท่านเองตัวองค์กรเองก็ได้หรือเป็นที่มาจากเรื่องของธรรมชาติหรือเรื่องอื่นๆเป็นต้นอันนี้คือ outside in แต่สิ่งสำคัญคือ inside out การที่องค์กรมีอยู่เนี่ยคุณก่อผลกระทบอย่างไรบ้างต่อสิ่งแวดล้อมคุณเป็นคนก่อปัญหาให้ดินเนี่ยมันเสื่อมสภาพหรือเปล่าคุณเพาะปลูกโดยใช้สารเคมีเยอะเกินไปไหมสิ่งเหล่านี้กระทบใครบ้างกระทบแน่นอนเรื่องกระทบของสิ่งแวดล้อมที่เราคุยกันคือเป็นเรียกว่าเป็น stakeholder คนหนึ่งเลยเพียงแต่เขาไม่มีปากมีเสียงใช่ไหมถ้าเทียบกับว่าเวลาเราพูดถึง stakeholder หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยมันคือลูกค้ามันคือชุมชนที่อยู่รอบตัวเรามันคือ NGO มันคือผู้กำกับดูแลมันคือผู้ถือหุ้นเหล่านี้เป็นมนุษย์ถูกไหมคะทุกคนสามารถมีปากมีเสียงการร้องเรียนได้แต่กลุ่มที่ไม่เคยได้มีโอกาสพูดได้เองเลยก็คือกลุ่มที่เป็นเนี่ยพืชพันธุ์ธรรมชาติสัตว์ป่าสัตว์น้ำต่างๆที่ต้องสูญเสียชีวิตหรือสูญเสียพื้นที่อยู่อาศัยไปเพราะการทำขององค์กรเนี่ยองค์กรเคยประเมิน impact ตรงนี้ไหมและประเมินแล้วคุณคิดว่า impact เหล่านี้มันแก้ไขได้หรือเปล่า
เหมือนกับว่าถ้าพื้นสัตว์ชนิดนี้สูญพันธุ์ไปแล้วคุณแก้ไขได้ไหมอะคุณเอากลับมาได้ไหมถ้าเอากลับมาไม่ได้อันนี้ impact ถือว่าสูงมากเลยนะในสิ่งที่คุณทำอยู่เป็นต้นนะคะดังนั้นอันนี้เนี่ยก็อยากจะแนะนำนะคะให้ถ้าใครสนใจนะคะที่สนใจในเรื่องของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างไรบ้างหรือต่อระบบนิเวศ biodiversity อย่างไรบ้างรีพอร์ตเล่มนี้ก็เป็นเหมือนรีพอร์ตฉบับที่น่าสนใจเลยนะคะในการนำไปต่อยอดนะคะว่าคุณจะสามารถบริหารจัดการอย่างไรต่อไปได้เพียงแต่ว่าต้องใช้อากูช่วยในการช่วยแปลภาษาเป็นภาษาอังกฤษนะคะซึ่งตอนนี้ไม่น่าจะเป็นเรื่องยากขนาดนั้นแล้วก็ในรีพอร์ตเนี่ยก็มีภาพประกอบค่อนข้างเยอะซึ่งน่าจะทำความเข้าใจได้ไม่ยากนักนะคะก็วันนี้ขอบคุณที่ตามค่ะแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ